วัสดีครับมื้อนี้ยายสมผู้บ้านๆอยู่ตลาดสดทางหลักแหลมฉบังครับมื้อนี้สิมาหาซื้ออาหารแห้งไปกินนะครับผมไปเบิ่งน้ำกันได้เลยครับผมว่าเขาขายจังไดราคาจังไดครับตลาดสดทางหลักครับผมครับหาดูของแห้งครับผมครับเยอะแยะมากครับผมในร้านนี้ครับ740ครับของแห้งครับผมนี่ก็อยู่หน้าร้านครับร้านจะเรียงกันไปหลายร้านครับมีหนวดมีกิโลละ180ครับผมอะไรจ้าดูก่อนได้นะคะปลาหมึกตัวใหญ่10 หลอดครับผมไปทำกันครับผมตลาดสดทางลักแห่งนี้ก็มีพวกของที่ระลึกขายเหมือนกันครับผมพวกโมบายแขนเต็มเลยครับผมสวยครับโมบายนี่เป็นพวกปลาแห้งปลาโลละ380 โล340ราคาติดตามผ่านเลยครับตัวหน่อยตัวนี้ครับผมยางเบิ้งน้ำกันเลยครับผมแกะบาท840เดือน800ครับเบิ้งไปหลายร้านครับผมอยู่นี่ก็เลี้ยงกันอยู่4-5 ร้านครับผมสินค้าก็เป็นประเภทเดียวกันนะส่วนมากผ่านมา2 ร้านที่3ครับผมจะต่อยไข่ให้ชิมก่อนจะต่อยอบหอม480ตลาดสดทางหลักนี่ของแห้งนี่หลายครับถ้าอยากมาก็มาเลยครับผมร้านก็เต็มเลยนี่ก็มีของครบเขี่ยวนะครับผมเป็นพวกปลาเส้นมีหลายครับหมึกบ้าน380ครึ่งลูกมีกุ้งแข็งนี่ครับกุ้งแข็ง450เครื่องโล420แล้วก็ไส้ครับตัวใหญ่กับแห้งเจาะตาบาน740